ประเทศอังกฤษมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานโดยที่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกเคยได้รับการขนานนามให้เป็นดินแดนที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินเนื่องจากเป็นเจ้าอาณานิคมที่ยิ่งใหญ่มีดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองในทวีปอเมริกาเหนือแอฟริกาและหลากหลายพื้นที่ในเอเชียจนกระทั่งไม่ว่าดวงอาทิตย์จะส่องไปที่ใดก็จะพบกับดินแดนของจักรวรรดิอังกฤษในทุกที่รอบโลกส่วนดินแดนภายในประเทศนั้นก็มีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งซึ่งมีเรื่องราวอันน่าสนใจและตำนานของชาวพื้นเมืองสอดแทรกอยู่ด้วยเรื่องราวเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสถานที่ในตำนานของอังกฤษครับอาชีพรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงานไม่กี่ปีมีเงินเก็บเป็นล้านเรียนทำงาน F&B Service เรือสำราญนึกถึงเรามารุโชติพร้อมปั้นคุณสู่มืออาชีพหลักสูตรนานาชาติการบริการอาหารและเครื่องดื่มมาเป็นครอบครัวมารุโชติและสำเร็จไปด้วยกัน 1. ทุ่งนอร์ทยอร์กเชียร์มูร์สทุ่งนอร์ทยอร์กเชียร์มูร์อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษโดยผู้ที่ได้มาเยี่ยมชมในสถานที่แห่งนี้ก็คงจะรู้สึกราวกับว่าตนเองได้ย้อนเวลากลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้นเนื่องจากว่ามีทุ่งต้นไม้โบราณที่มีอายุนับร้อยปีซึ่งบางต้นก็อาจจะมีอายุมากถึง1,000 ปีโดยสังเกตได้จากเปลือกของต้นไม้ที่มีลักษณะตะปุ่มตะป่ำเนื่องจากยืนต้นต่อสู้กับสภาพอากาศมาเป็นเวลานานมากนอกจากจะมีทุ่งต้นไม้โบราณแล้วก็ยังมีทุ่งหญ้าสีม่วงที่สวยงามรวมถึงถนนสายโบราณจากยุคโรมันที่ซ่อนตัวรวมอยู่ด้วยซึ่งก็มีเรื่องเล่าอันเป็นตำนานพื้นบ้านของคนในท้องถิ่นกล่าวเอาไว้ว่าถนนสายนี้มีชื่อเรียกว่าเวสต์คอสเวย์สร้างขึ้นโดยยักษ์ที่ชื่อว่าเวสเพื่อเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างปราสาทของเขาที่ชื่อว่ามัลเกรฟไปยังปราสาทของภรรยาที่ชื่อว่าพิกเคอริงแม้ว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นเพียงตำนานแต่มันก็เปรียบเสมือนเป็นสีสันที่ช่วยแต่งแต้มให้ทุ่งนอร์ทยอร์กเชียร์น่าสนใจมากขึ้นไปอีก 2. โบสถ์เซนต์ปีเตอร์โบสถ์เซนต์ปีเตอร์ตั้งอยู่ที่เอสเซ็กซ์ซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษที่มีลมพัดแรงตลอดทั้งปีโบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นอย่างง่ายๆเมื่อปีค.ศ. 654โดยสร้างขึ้นบนฐานของป้อมปราการในยุคโรมันที่ตัวอาคารพังทลายไปแล้วโดยกษัตริย์จากอาณาจักรโบราณนอร์ทรัมเบียทรงมอบหมายให้มิชชันนารีเป็นผู้สร้างขึ้นจึงอาจถือได้ว่าโบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศอังกฤษสำหรับอาณาจักรโบราณนอร์ทรัมเบียนั้นปัจจุบันก็คือพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศอังกฤษและพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศสกอตแลนด์แม้ว่าโบสถ์แห่งนี้จะไม่หรูหราและไม่สวยงามเท่ากับโบสถ์อื่นๆแต่นักแสวงบุญก็นิยมเดินทางมาที่นี่จนกระทั่งมีการสร้างถนนไปที่โบสถ์เพื่อให้ผู้แสวงบุญและนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้สะดวกมากขึ้น 3. น้ำตกเซนต์เน็กตันน้ำตกเซนต์เน็กตันอันสวยงามซ่อนตัวอยู่ในป่าคอนวอลประเทศอังกฤษโดยมีต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำทรีวิลเลตและมีทางเดินน้ำเช่นนี้มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนกระทั่งถึงปัจจุบันโดยไม่มีการเปลี่ยนเส้นทางเลยตามตำนานที่คนในท้องถิ่นเล่าขานกันมานั้นกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อบรรดาอัศวินของกษัตริย์อาเธอร์จะเดินทางไปค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์นั้นพวกเขาเชื่อกันว่าอัศวินเหล่านี้จะต้องมาทำพิธีชำระจิตวิญญาณที่น้ำตกแห่งนี้เพื่อให้ภารกิจการค้นหาจอกศักดิ์สิทธิ์ประสบความสำเร็จและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจอีกด้วยดังนั้นน้ำตกแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคของกษัตริย์อาเธอร์น้ำตกเซนต์เน็กตันจะเป็นสถานที่ชำระล้างจิตวิญญาณของอัศวินแห่งกษัตริย์อาเธอร์จริงหรือไม่ก็ตามแต่ในปัจจุบันความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถเยียวยาจิตใจของผู้คนที่มาท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี 4. ป่าพัซเซิลป่าในประเทศอังกฤษอาจจะมีหลายแห่งแต่สำหรับป่าพัซเซิลแล้วกลับมีลักษณะที่สวยงามและมีมนต์ขลังแตกต่างไปจากป่าอื่นๆโดยป่าแห่งนี้อยู่ในเขตกลอสเตอร์เชียร์ซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษและมีต้นไม้โบราณยืนต้นอยู่หนาทึบจนกระทั่งอาจจะทำให้รู้สึกไปได้ว่าเราได้เดินทางย้อนเวลาไปสู่ป่าในยุคโบราณนอกจากนั้นก็ยังมีหมู่โขดหินอายุนับล้านปีที่มีตะไคร่จับอยู่หนาตั้งเรียงรายกันไปทั่วทั้งป่าอีกด้วยโดยความที่ป่าพัซเซิลมีลักษณะที่เป็นป่าโบราณและแฝงไปด้วยกลิ่นอายของความลึกลับที่ชวนให้ค้นหาจึงมีการถ่ายทำละครซีรีส์กันที่ป่าแห่งนี้เช่นเรื่องเมอร์ลินและด็อกเตอร์ฮูรวมถึงภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ภาค The Force Awakens อีกด้วยนอกจากนั้นก็ยังมีตำนานเล่าขานอีกด้วยว่าอาจจะมีสมบัติของชาวโรมันซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้
เนื่องจากว่าเคยมีการค้นพบขวดโบราณที่มีเหรียญเงินของโรมันจำนวนมากถึง 3,000 เหรียญบรรจุอยู่ในนั้นด้วยเหตุนี้จึงมีความเชื่อกันว่าอาจจะยังมีสมบัติของชาวโรมันซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้อีกแต่ยังไม่มีใครค้นพบ 5. หมู่บ้านเชดดาร์กอชหมู่บ้านเชดดาร์กอชตั้งอยู่ในมณฑลซอมเมอร์เซตซึ่งอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษหมู่บ้านแห่งนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ในตำนานของอังกฤษเนื่องจากว่าคนในท้องถิ่นเชื่อกันว่าเคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์อาเธอร์รวมถึงเป็นที่พำนักของบรรดาอัศวินโต๊ะกลมของพระองค์ส่วนสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของหมู่บ้านแห่งนี้ก็คือหุบเขาขนาดใหญ่ซึ่งเคยเป็นสถานที่ล่าสัตว์ยอดนิยมในอดีตนอกจากนั้นก็ยังเป็นแหล่งโบราณคดีอันสำคัญอีกด้วยเนื่องจากในปี 1903 นักโบราณคดีของอังกฤษได้ค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์ที่เก่าแก่และมีความสมบูรณ์มากซึ่งหลังจากที่ได้ทำการศึกษาโครงกระดูกเหล่านั้นอย่างละเอียดด้วยวิทยาการที่ทันสมัยแล้วก็พบว่ามันมีอายุประมาณ 7,150 ปีก่อนคริสตกาลนอกจากจะมีความสำคัญในฐานะที่เป็นแหล่งโบราณคดีแล้วนักเขียนชื่อดังของโลก J.R.R. Tolkien ก็ยังได้รับแรงบันดาลใจจากหุบเขานี้ทำการประพันธ์วรรณกรรมเรื่อง The Lord of the Rings ตอนหอคอยคู่พิฆาตหรือ The Two Towers อีกด้วยโดยเป็นต้นแบบให้กับป้อมปราการเฮมดิฟที่เป็นป้อมปราการที่อยู่ในภูเขาหินของฝ่ายอาณาจักรโรฮัน 6. ปราสาททินทาเจลปราสาททินทาเจลตั้งอยู่บนชายฝั่งทางตอนเหนือของคอนวอลสถานที่อันเต็มไปด้วยความเข้มขลังและกลิ่นอายของความโบราณโดยมีตำนานในท้องถิ่นเล่าขานเอาไว้ว่าปราสาทนี้คือสถานที่ประสูติของกษัตริย์อาเธอร์ส่วนที่ใต้ฐานปราสาทนั้นก็เป็นถ้ำของพ่อมดจอมขมังเวทเมอร์ลินส่วนที่ชายหาดอันกว้างใหญ่และมีน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาก็เคยเป็นสถานที่ที่พ่อมดเมอร์ลินใช้สั่งสอนสภาวิชาต่างๆให้กับกษัตริย์อาเธอร์แม้ว่าปราสาทหินทินทัดเจลจะพังทลายลงไปตามกาลเวลาจนกระทั่งเหลือเพียงแค่ตัวปราสาทบางส่วนก็ตามแต่ว่าเศษซากของปราสาทรวมถึงบริเวณโดยรอบที่มีสภาพราวกับเมืองโบราณก็ยังเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้อยู่ตลอดทั้งปี 7. มาร์เก็ตเชลกรอตโตมาเชตเกรลกรอตโตอยู่ที่เคนต์ประเทศอังกฤษเป็นทางเดินใต้ดินที่ผนังและหลังคาถูกตกแต่งเอาไว้ด้วยกระเบื้องโมเสกที่ทำมาจากเปลือกหอยโดยทำเป็นรูปของเทพเจ้าและเทพธิดาต้นไม้นักโบราณคดีคาดว่ามีการใช้เปลือกหอยทั้งหมดประมาณ 4,600,000 ตัวแม้จะไม่มีหลักฐานที่แน่นอนว่ามีการค้นพบทางเดินใต้ดินแห่งนี้เมื่อไหร่แต่ก็มีการกล่าวอ้างว่ามีการค้นพบเมื่อปี 1835 โดยที่ยังไม่รู้ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ใดซึ่งในเรื่องนี้ก็มีตำนานพื้นเมืองเล่าว่าในปี 1835 นั้นมีพ่อลูกคู่หนึ่งค้นพบกับปากอุโมงค์แห่งหนึ่งอยู่บนพื้นดินซึ่งผู้ที่เป็นพ่อที่กำลังขุดบ่อเลี้ยงเป็ดจึงได้ผูกเชือกที่รอบเอวของลูกชายแล้วหย่อนเด็กน้อยลงไปในอุโมงค์นั้นหลังจากที่ผู้เป็นพ่อดึงลูกชายขึ้นมาแล้วลูกชายก็บอกว่าผนังของถ้ำแห่งนี้ถูกตกแต่งเอาไว้ด้วยเปลือกหอยนักโบราณคดีพบว่าเปลือกหอยที่นำมาทำเป็นกระเบื้องโมเสกนั้นก็คือเปลือกหอยนางรมหอยแมลงภู่และหอยแครงซึ่งก็เป็นหอยที่พบได้ทั่วไปทั้งเกาะอังกฤษแต่ก็มีสิ่งอื่นที่มาจากที่อันห่างไกลด้วยเช่นปูนซีเมนต์ที่ผลิตขึ้นในยุคโรมันวันเวลาจะผ่านไปนานกี่พันปีก็ตามแต่เรื่องราวและตำนานของสถานที่เหล่านั้นก็ยังคงอยู่เหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าในสถานที่เหล่านั้นเคยมีเรื่องราวใดเกิดขึ้นบ้างซึ่งคนรุ่นหลังก็ควรจะอนุรักษ์เอาไว้ต่อไปตราบนานเท่านาน